คุณคิดดูรายละเอียดของเพลงประกอบยังใส่คาแรคเตอร์ผู้หญิงแกร่งเอาไว้คือผู้หญิงคนนี้ที่ร้องอยู่ในเพลง Listen Not เนี่ยความหมายของเขามันคือกูไม่สนสวรรค์ชั้นฟ้ากี่ชั้นดินจะมาขัดขวางความรักของเราแต่ฉันยืนยันว่าฉันจะรักคุณทุกชาติไปเขาใส่แบบความเป็นหญิงแกร่งเข้ามาแม้แต่ในเพลงพวกมึงยังจะมาว่าไม่มีความหลากหลายเท่าเทียมอีกหรอวะโอเคสวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Talk Control นะครับผมแล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมตอง Talk Control ครับก็ขออนุญาตบอกกล่าวก่อนนะครับเพื่อนๆว่าใครก็ตามที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็ต้องการฟังผมแบบบทขยี้ความโวกและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการที่ผมชอบพูดถึงเนี่ยก็อาจจะผิดหวังเล็กน้อยในคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึงมากนะครับต้องบอกก่อนว่าผมก็อยากจะให้มันมีความพอดีนะเลยอยากจะนำเสนอเรื่องราวที่ฟังเพลินๆสไตล์ผมเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่อาจจะไม่ได้มีดราม่าไม่ได้มีการขยี้พวกเรื่อง DEI woke อะไรเงี้ยสักเท่าไหร่ถือซะว่าเป็นของขวัญวันสุดสัปดาห์จากผมแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการตัดเลี่ยนนะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีการพูดถึงโวกพูดถึงเรื่อง DEI อะไรมากมายแต่ผมจะเล่าถึงตัวละครหนึ่งในเรื่องราวของไซอิ๋วที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักดีและมีเรื่องราวโดดเด่นในตัวเกม Black Myth Wukong Rosie Cheek Grey Hair ใน Chapter ที่4ด้วยนะครับผมจริงๆจะถือว่าไม่เกี่ยวกับความโวกเลยซะทีเดียวเนี่ยก็ไม่ถูกนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆฟังคลิปนี้จนจบแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคุณอาจจะหลงรักนิยายไซอิ๋วมากขึ้นเว้ยแล้วก็คุณน่าจะหลงรักตัวละครต่างๆที่ถูกเขียนมาอย่างตั้งใจมากขึ้นจนทำให้คุณเนี่ยอยากจะกลับไปสนับสนุนเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับไซอิ๋วทุกๆทางนะครับนั่นรวมถึงการสนับสนุนตัวเกมด้วยเช่นกันซึ่งมันก็แปลว่าเราก็จะได้เพิ่มกำลังให้กับฝ่ายต่อต้านเช่นกันครับผมเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมาเตรียมเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยผมเตรียมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมาพูดเยอะแยะเลยนะเพราะว่าเอาตรงๆเรื่องประเด็นดราม่าเกี่ยวกับ woke DI อะไรพวกเนี้ยแม่งมีทุกวันเว้ยแต่ว่ามันก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาอะไรบ้างเงี้ยผมก็พยายามจะเก็บรวบรวมเพื่อมันจะได้รวมๆอยู่ในเนื้อหาเดียวกันนะไม่ได้เป็นแบบมาอ่านข่าวกันทุกเช้าแบบช่อง3อะไรแบบนั้นนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากวันนี้มันเป็นวันศุกร์เว้ยที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็มันเป็นเวลาที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะกำลังไปหาความสุขและให้เวลาร่วมกับคนที่เรารักนะครับผมก็เลยอยากจะเตรียมเรื่องราวที่มีความโรแมนติกเนี่ยซึ่งผมก็ได้เจอเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับมันคือตำนานรักของท่านแม่ทัพเทียนเผิงแม่ทัพสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ผู้ตกหลุมรักกับนางสวรรค์ท่านหนึ่งแต่ชะตากรรมกับเล่นตลกทำให้เขาเนี่ยโดนอาญาสวรรค์จะต้องตกลงไปเกิดเป็นปีศาจหมูตือป้วยไก่นั่นเองซึ่งหลายคนอาจจะคิดนะครับว่าไอ้เจ้าปีศาจหมูตัวเนี้ยมันน่าจะมีแต่ความตลกมีแต่ความน่าเกลียดอ้วนแล้วก็เหมือนเป็นตัวตลกของเรื่องอะไรแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยมีความน่าสงสารน่าเศร้าแล้วก็น่าประทับใจไปพร้อมๆกันเว้ยอีกทั้งล่าสุดยังมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจเพิ่มเติมเข้ามาที่อยู่ในตัวเกม Black Myth Wukong ในตอนที่4ด้วยทำให้ผมเนี่ยอดไม่ได้เลยที่จะอยากนำเสนอเรื่องราวของเขานะครับในแบบนิยายเรื่องเล่าที่เราเคยได้ยินมาแล้วก็ในแบบรูปแบบที่อยู่ในเรื่องพิเศษเพิ่มมาในตัวเกมด้วยนะครับมันมีความแตกต่างกันอยู่เว้ยแต่ก็มีความน่าประทับใจพอกันนะครับผมเนี่ยจะพยายามเล่าเรื่องทั้ง2รูปแบบหรือหลายรูปแบบที่พอจะจำได้เนี่ยให้มันเป็นเส้นคู่ขนานไปให้เพื่อนๆได้รับหลายๆอรรถรสแล้วก็อิ่มเอมในหลายมิติของมันนะดังนั้นเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆ enjoy กับเรื่องราวของแม่ทัพเทียนเผิงหรือตือโป้ยก่ายหรือชื่อที่พระสังซัมจั๋งเนี่ยได้ตั้งชื่อให้ว่าหงอเหนงนะครับแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมอาจจะเอามารวมกันแล้วมีการผสมผสานดัดแปลงอะไรบ้างเพื่อให้มันฟังง่ายขึ้นเว้ยเพราะฉะนั้นถือซะว่าเป็นการฟังนิทานเรื่องหนึ่งแล้วกันถือซะว่าเป็นเวอร์ชั่นของผมก็ได้นะครับฟังเอาสนุกฟังเอาเฮฮาเอาบันเทิงอยากจะให้เป็นเรื่องราวดีๆที่ฝากถึงกันในวันศุกร์นี้นะครับผมเริ่มต้นมาเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยตือโป้ยก่ายที่เราเห็นกันครั้งแรกที่อยู่ในต้นของเรื่องราวเนี่ยเขาเป็นเทพสวรรค์ที่ชื่อว่าแม่ทัพเทียนเผิงหยวนสวยเป็นขุนพลสวรรค์ระดับสูงมีหน้าที่ดูแลลำน้ำสวรรค์และมีทหารจำนวน 85,000 นาย
แม่ทัพเทียนเผิงเนี่ยตามศักดิ์เนี่ยเขาเชื่อว่ามีพลังสูงกว่าเทพเอ้อหลานหรือเทพสามตาอีกนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อนะเว้ยถ้าให้นึกถึงตอนแรกไม่รู้ใครจะจำได้ไหมช่วงแรกเนี่ยที่ซุนหงอคงกำเนิดขึ้นมาเป็นแค่ลิงหินใช่ไหมพอลิงแตกออกมาแล้วกลายร่างเป็นลิงยักษ์ซุนหงอคงเนี่ยมันจะเป็นลิงตัวใหญ่ๆแล้วก็ไอ้ลิงยักษ์ตัวนี้มันก็ออกอาละวาดไปทั่วเว้ยทำให้เกิดความเสียหายบ้านเมืองประชาชนมนุษย์แล้วก็สั่นสะเทือนไปถึง3 ภพนะครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยมันไม่มีใครสามารถกำราบได้เลยเพราะว่าซุนหงอคงเนี่ยคือต้องบอกว่ามันเป็นแบบยักษ์ไคจูอะนึกออกไหมแต่ว่าเขาไม่รู้สตินะครับตอนนั้นแล้วก็ให้ทุกคนนึกภาพถึงซุนโกคูตอนเด็กๆก็ได้คุณจะนึกออกว่าตอนถ้าใครเคยเป็นแฟนดราก้อนบอลหรือเกิดทันเนี่ยก็จะรู้ว่าซุนโกคูตอนเล่มแรกๆเนี่ยชอบแปลงร่างเป็นลิงยักษ์อะไรอย่างนี้มันก็อารมณ์เดียวกันนะครับซึ่งก็เพื่อนๆน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่าดราก้อนบอลซุนโกคูเนี่ยก็เอาต้นแบบมาจากซุนหงอคงนะครับผมแล้วก็วิธีปราบไอ้เจ้าลิงยักษ์เนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอเดากันได้นะครับแม่ทัพเทียนเผิงเนี่ยก็ได้รับบัญชาให้นำกองทัพมาจัดการไอ้เจ้าลิงบ้านี่นะและกำจัดมันซะก่อนที่ชาวบ้านมนุษย์ตาดำๆเนี่ยจะล้มตายด้วยความเก่งของแม่ทัพเทียนเผิงเนี่ยก็ได้เข้าไปจัดการโดยการตัดหางเจ้าลิงยักษ์ได้สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สูตรการตัดหางใน Dragon Ball เนี่ยก็คือเอามาจากตรงนี้นั่นแหละเพื่อนๆพอทันทีที่ตัดหางขาดได้เจ้าลิงยักษ์ที่ดุร้ายเนี่ยก็สิ้นฤทธิ์ขึ้นไปทันทีหดร่างจากลิงยักษ์เนี่ยให้กลายเป็นลิงน้อยแสนน่ารักนอนหลับคุดคู้อยู่เพราะว่าหมดฤทธิ์แล้วนะฮะถึงแม้แม่ทัพเทียนเผิงเนี่ยจะเก่งกล้าเพียงใดนะครับแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนมีจิตใจเมตตาอารีมากๆนะครับก็เลยรู้สึกสงสารไม่อยากจะสังหารเจ้าลิงน้อยที่กำลังหลับปุ๋ยอยู่แต่ก็ลังเลเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นคำสั่งมาจากเง็กเซียนฮ่องเต้โดยตรงว่าให้กำจัดไอ้ลิงบ้านี่ซะแต่ทันใดนั้นเองนะครับเพื่อนๆเจ้าแม่กวนอิมก็ได้โผล่ปรากฏตัวขึ้นมาและบอกกับเทียนเผิงว่าเจ้าลิงน้อยเนี่ยมันไม่อาจสามารถทำร้ายใครได้อีกแล้วจงเมตตาและปล่อยเขาไว้ที่เขาผลไม้นี่เสียเถิดภายภาคหน้าเจ้าทั้งสองมีชะตาต้องกันจะได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเป็นร่วมตายไปด้วยกันนี่ก็เป็นคำที่เจ้าแม่กวนอิมบอกไว้กับแม่ทัพเทียนเผิงซึ่งก็ทำให้ท่านแม่ทัพเนี่ยก็แอบจะงงนิดหน่อยนะว่าเฮ้ยเจ้าแม่พูดเรื่องอะไรไม่เห็นเข้าใจเลยข้าเนี่ยไปถึงแม่ทัพสวรรค์จะไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้ลิงปีศาจนี้ได้ยังไงแต่ก็ไม่อาจจะพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากก็ขอทูลาเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เหาะกลับขึ้นสวรรค์ไปหลังจากนั้นเนี่ยด้วยผลงานที่ปราบลิงยักษ์ได้สำเร็จเง็กเซียนฮ่องเต้ก็ได้คูณรางวัลตำแหน่งให้ใหญ่โตแต่แม่ทัพเทียนเผิงนะครับเขาไม่สนใจเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอะไรบนสวรรค์นั่นเลยซึ่งแตกต่างจากเทพสวรรค์องค์อื่นๆสิ่งที่เขาต้องการนั้นมีอยู่อย่างเดียวนั่นคือเขาเฝ้าฝันถึงนางในฝันอยู่นางหนึ่งที่เขาหลงรักมาตั้งแต่แรกเห็นนั่นก็คือแม่นางฉางเทพธิดาแห่งดวงจันทร์นั่นเองพวกเราจะได้เห็นตัวละครที่ชื่อว่าฉางเนี่ยบ่อยๆในการออกแบบในเกมต่างๆมามากพอสมควรนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นผู้หญิงน่ารักแล้วก็ชอบขี่พระจันทร์เสี้ยวนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆมันชอบอยู่ในเกมโมบ้าในมือถือนะซึ่งพวกเกม RPG อะไรที่เป็นแบบมีเนื้อหาเกี่ยวกับตำนานนิยายอะไรพวกนี้ก็จะชอบใส่มาซึ่งผมจำชื่อเกมไม่ค่อยได้แต่เพื่อนๆถ้าเคยผ่านมาก็น่าจะพอนึกออกนั่นแหละไอ้คนที่สาวน้อยที่ขี่พระจันทร์ก็คือแม่นางฉางคนนี้นั่นเองครับผมแต่ดังสวรรค์กลั่นแกล้งนะครับถึงแม่ทัพเทียนเผิงเนี่ยจะมีตำแหน่งใหญ่โตเพียงใดนะครับแต่แม่นางฉางก็ไม่เคยสนใจใยดีเขาเลยหรือจะหันมามองแม้หางตาก็ไม่มีเพราะว่าแม่นางฉางนั้นครับเขามีคนรักอยู่แล้วเว้ยแล้วพอเทียนเผิงรู้ดังนั้นเนี่ยก็ใจสลายด้วยความรักมันบังตานะครับดังที่พี่ตูนบอกเอาไว้ว่าความรักมันทำให้คนตาบอดจนมองไม่เห็นความจริงเทียนเผิงหน้ามืดตามัวนะครับพยายามคิดหาวิธีที่จะเอาแม่นางมาไว้ในครอบครองให้จงได้ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยกลบนสวรรค์เนี่ยมันจะมีหอเขาเรียกว่าหอแห่งพรหมลิขิตเว้ยซึ่งเกี่ยวข้องกับการจับคู่ในความรักทั้งโลกมนุษย์โลกบนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะมีชื่อของมนุษย์ทุกคนเทวดาอะไรต่างๆนานาแล้วก็จะผูกด้วยด้ายสีแดงซึ่งใครจะเป็นผัวเมียใครครองคู่กับใครเนี่ยก็จะมีเทพที่เป็นคนจัดการจับคู่ถ้าเป็นทางฝั่งตะวันตกก็คือเหมือนคิวปิดแนวนั้นนะฮะทีนี้แผนการของแม่ทัพเทียนเผิงเนี่ยก็คือแอบเข้าไปในหอนี้แล้วก็แก้ได้วิเศษเพื่อเอาชะตาของตัวเองเนี่ยไปผูกกับแม่นางฉางซะระหว่างที่เขากำลังจะเข้าไปในหอพรหมลิขิตอันนี้เพื่อนๆ
ก็ได้พบกับนางสวรรค์ท่านหนึ่งทั้งสองเนี่ยได้สบตาต้องกันแล้วก็เกิดปิ๊งกันขึ้นมาทันทีเกิดเป็นความรักแรกพบแต่แม่ทัพเทียนเผิงก็ได้เลือกที่จะไปทำตามแผนของเขาต่อละจากนางที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกไปซึ่งสุดท้ายนะครับแผนการนี้ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าอย่างที่ทุกคนพอจะเดาได้ความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นกับแม่ทัพเทียนเผิงและแน่นอนนะครับแม่ทัพเนี่ยเป็นถึงทหารสวรรค์ชั้นสูงแต่กลับทำผิดกฎแถมยังน่าอับอายซะอีกเพราะไปหลงในความรักแต่ไม่ใช่แค่แม่ทัพเทียนเผิงคนเดียวนะครับที่จะต้องรับโทษทันสวรรค์ทั้งฉางและคนรักของนางด้วยเพราะว่าเหมือนเขาแอบรักแอบชอบกันอะไรแบบนี้นะโดยไม่มีใครรู้เพราะการแอบรักกันบนสวรรค์เนี่ยมันผิดกฎเว้ยเพราะฉะนั้นเง็กเซียนฮ่องเต้จึงสั่งลงโทษฉางและคนรักของนางโดยการที่ให้ไปเฝ้าหอแสงจันทร์โดยฉางนั้นจะได้ออกมาแค่เวลากลางคืนเท่านั้นและคนรักของนางจะได้ออกมาเฉพาะเวลากลางวันซึ่งเป็นการลงโทษที่เจ็บปวดมากเพื่อนๆคืออยู่ที่เดียวกันแท้ๆแต่ไม่อาจจะเจอกันได้คือรู้ว่าเราอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่เคยมีโอกาสได้พบกันก็จะเป็นที่มาของตำนานนิทานเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของพระจันทร์และพระอาทิตย์ที่รักกันแต่เหมือนจะต้องออกคนละเวลาไม่มีวันได้พบเจอกันอะไรแบบนี้ส่วนแม่ทัพเทียนเผิงนั้นโดนหนักเลยเพื่อนๆคือเขาถูกสั่งถอดยศและให้กลับไปเกิดเป็นมนุษย์ถึง 1,000 ชาติและทุกๆชาตินั้นจะไม่มีวันได้สมหวังในความรักอีกเลยเง็กเซี่ยฮ่องเต้นี่ใจร้ายว่าไหมเพื่อนๆก็คือคนเขาแค่อยากถูกรักอ่ะไม่น่าจะใจร้ายขนาดนี้เลยจริงๆคือเง็กเซียนหาเมียให้แม่ทัพสักคนหนึ่งก็จบแล้วถูกปะถ้าเป็นแม่ทัพบนโลกมนุษย์เนี่ยพอทำอะไรสำเร็จก็จะปูมบำเหน็จให้ยศลาภตำแหน่งเงินทองที่ดินแล้วก็ให้เมียนึกออกไหมเพราะฉะนั้นขุนนางสมัยก่อนก็เลยมีเมียเยอะถูกปะพอทำเรื่องดีๆมาก็จะได้เมียมาเยอะๆทีนี้หาเมียให้เทียนเผิงสักคนหนึ่งจบเรื่องนะครับซึ่งจริงๆสวรรค์เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นระบอบเผด็จการนะเพราะว่าเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยมีเมียตรึมเลยนะ ซึ่งในขณะที่แม่ทัพเทียนเผิงกำลังถูกคุมตัวไปลงโทษที่ยมโลกนะครับคือต้องไปยมโลกเพราะว่าเหมือนจุดที่จะต้องส่งคนไปเกิดไปรับโทษอะไรเงี้ยมันจะเป็นบ่อเกิดไว้อยู่ที่ยมโลกบ่อเกิดที่นึกถึงโดตาขึ้นมาทันทีแต่ในขณะที่กำลังจะถูกจับไปโยนลงบ่อเกิดเพื่อให้ไปรับโทษทันถึง 1,000 ชาติเนี่ยก็ได้เกิดมีการขัดขืนขึ้นนะครับและทำให้เขาพลัดตกลงไปในหลุมบ่อของสัตว์เดรัจฉานก็คือถ้าบ่อนี้อาจจะเกิดเป็นคนบ่อนี้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรแบบเนี้ยนะในยมโลกตกลงไปในบ่อสัตว์เดรัจฉานและก็ได้มาเกิดอยู่ในท้องของหมูนั่นเองนะฮะด้วยบุญเก่าแล้วก็สิ่งที่เพียรสั่งสมมาของแม่ทัพเทียนเผิงเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เขาเกิดเป็นหมูเหมือนเดรัจฉานทั่วไปแต่กลายเป็นครึ่งคนครึ่งหมูหรือพูดง่ายก็คือปีศาจหมูนั่นเองซึ่งแรกๆเนี่ยก็มีชาวบ้านสองผัวเมียเนี่ยคือเห็นแล้วก็สงสารนะเพราะว่าก็เป็นเด็กอ้วนๆตุ๊ตะน่ารักดีนะก็เลยเอามาเลี้ยงดูเหมือนลูกแท้ๆนะครับแต่ตือโป้ยก่ายเนี่ยด้วยความที่มีหน้าตาอัปลักษณ์นะคือมีหูเป็นหมูแล้วก็มีจมูกเป็นหมูต่อให้จะรูปร่างเหมือนคนปกติก็ตามเนี่ยก็เลยทำให้ใช้ชีวิตในช่วงเด็กเนี่ยแสนลำบากยากเย็นมากๆโดนกลั่นแกล้งโดนบูลลี่สารพัดหนักไปจนถึงเหตุการณ์ล่าปีศาจนะฮะชาวบ้านเนี่ยทนไม่ไหวที่จะมีสิ่งผิดปกติแบบเนี้ยอยู่ในระแวกใกล้เคียงคุณนึกถึงอยู่ดีอยู่บ้านแล้วก็มีบ้านหนึ่งที่มีลูกเป็นครึ่งคนครึ่งหมูถึงเราจะรู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำอันตรายอะไรก็จริงแต่แบบมันก็อดหวั่นใจไม่ได้อะไรเงี้ยก็พอเข้าใจได้นะแล้วยิ่งเป็นชาวบ้านยุคนั้นด้วยนะเพื่อนๆนะใครทำอะไรแปลกๆเนี่ยเขาก็หาว่าเป็นปีศาจแล้วก็ถูกจับไปเผาถูกฆ่าอะไรแบบนี้ไม่ต่างจากการล่าแม่มดของทางยุโรปเลยนะเพื่อนๆทีนี้เนี่ยพอชาวบ้านเนี่ยก็เริ่มปาหินเริ่มสาบแช่งตือโป้ยก่ายเนี่ยตือโป้ยก่ายก็หลบหนีไปหัวซุกหัวสุดสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะถูกชาวบ้านจับได้เนี่ยพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าทุกๆคนพร้อมทั้งเทศชุดใหญ่เลยเกี่ยวกับความเมตตาและด้วยความสงสารเนี่ยเจ้าแม่กวนอิมก็เลยใช้เวทมนต์เสกหูและจมูกที่น่าเกลียดให้หายไปเพื่อให้โป้ยก่ายได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขพร้อมทั้งคืนความทรงจำของเขาให้และอธิบายว่าทำไมเขาถึงจะต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ทั้งหมดมันเป็นเพราะกรรมที่เขาเคยก่อเอาไว้นั่นเองนะครับหนทางพ้นทุกข์หนทางเดียวคือการจะต้องร่วมเดินทางไปแสวงบุญอัญเชิญพระไตรปิฎกกับพระถังซัมจั๋งเจ้าแม่บอกกับโป้ยก่ายว่าให้รอนะเจ้าจงรออยู่ที่นี่แล้วเมื่อถึงเวลาคณะเดินทางจะผ่านมาทางนี้นั่นก็จะเป็นเวลาที่เจ้าจะได้ร่วมเดินทางไปกับพระถังซัมจั๋งหลังจากนั้นโป้ยก่ายก็เฝ้ารอแล้วรอเล่าแต่ว่าคือมันนานเหลือเกินเพราะว่า
โป้ยก่ายเนี่ยโดนตอนนั้นเนี่ยซุนหงอคงยังเด็กอยู่เลยจำได้ไหมเพราะว่าเขาเพิ่งปราบลิงยักษ์ไปแล้วก็หลังจากนั้นซุนหงอคงแม่งต้องถูกขังอยู่ในเบญจคิรีอีก500 ปีอ่ะจนกว่าพระถังซัมจั๋งจะมาปลดปล่อยซุนหงอคงแล้วก็เดินทางเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้มาก่อนด้วยอย่างตอนเรื่องของการที่โดนขโมยจีวรแบบใน Black Myth Wukong Chapter 1เนี่ยก็จะต้องเจอก่อนเสร็จแล้วก็กว่าจะมาเจอหมู่บ้านที่เจอตือโป้ยก่ายสักพักนึงเลยนะเพราะฉะนั้นเป็นหลักร้อยปีตือโป้ยก่ายบอกรอไม่ไหวก็เลยขอมีเมียไปก่อน ทีนี้ถ้าตัดมาในฉากจบของเกมในตอนที่4ที่ทุกคนประทับใจและชอบกันเนี่ยเขาจะเล่าว่าเมียรักของตือโป้ยก่ายเนี่ยเห็นว่าตือโป้ยก่ายกลับคืนร่างเป็นปีศาจหมูนะครับก็เลยหวาดกลัวแล้วก็หนีไปจากนั้นตือโป้ยก่ายก็ได้เข้าร่วมกับคณะเดินทางพระถังซัมจั๋งใช่ไหมแต่ในนิยายเนี่ยเขาบอกว่าซุนหงอคงเนี่ยและพระถังซัมจั๋งเดินทางมาถึงหมู่บ้านนี้ไว้ที่ตือโป้ยก่ายอยู่เนี่ยโป้ยก่ายในร่างของมนุษย์เนี่ยหล่อเหลาแล้วก็เหมือนจะร่ำรวยด้วยเพราะว่าแต่งงานกับเหมือนลูกเหมือนลูกเรียกว่าอะไรลูกกำนันลูกผู้ใหญ่บ้านค่อนข้างมีฐานะนะลูกสาวเนี่ยแต่งงานกับแบบลูกสาวคนใหญ่คนโตในหมู่บ้านก็ค่อนข้างแบบมีฐานะพอสมควรแล้วตือโป้ยก่ายคือเป็นปีศาจที่เหมือนอยู่มานานก็สั่งสมความน่าเชื่อถือนะแล้วก็มันเป็นปีศาจก็อายุมากกว่าคนอยู่แล้วก็มีเวทมนต์คาถาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตือโป้ยก่ายก็แบบต้อนรับคณะเดินทางนี่อย่างดีนะครับแต่รู้แหละว่าเนี่ยแหละคือคณะเดินทางที่เจ้าแม่บอกนี่หว่าแต่ว่าก็ไม่อยากจะทิ้งเมียไปเลยอยู่กินแบบนี้มันก็มีความสุขดีเพื่อนๆนึกออกป่ะก็เลยไม่ยอมบอกพระถังซัมจั๋งและคณะเดินทางว่าฉันเนี่ยจะต้องเป็นลูกศิษย์ที่ร่วมเดินทางไปอีกคนหนึ่งแบบที่สัญญากับเจ้าแม่กวนอิมเอาไว้ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับเพื่อนๆสิ่งที่เจ้าตือโป้ยก่ายเนี่ยพยายามจะปกปิดเนี่ยก็ไม่อาจจะรอดพ้นจากจมูกศิษย์พี่ใหญ่ราชาวานอนของเราได้ซุนหงอคงเนี่ยได้กลิ่นปีศาจแรงมากออกมาจากพื้นที่เนี่ยซึ่งเขารู้ได้ทันทีนะว่าไอ้หมอเนี่ยมันไม่ใช่คนธรรมดามันคือปีศาจแปลงกายมาซึ่งตือโป้ยก่ายเนี่ยจำไม่ได้นะครับตอนนั้นว่าไอ้เจ้าลิงตัวนี้น่ะมันคือไอ้ลิงน้อยที่ข้าเคยปราบมาได้ในครั้งอดีตจึงคิดสบประมาทก็คิดว่าคงจะเป็นแค่ปีศาจลิงธรรมดาไม่ขนามือสักเท่าไหร่หรอกด้วยการที่ไอ้เจ้าตือโป้ยก่ายเนี่ยมันผิดสัญญากับเจ้าแม่ใช่ไหมมนที่เจ้าแม่เคยเสกไว้ให้บดบังร่างกายเนี่ยก็ค่อยๆคลายไปทำให้วิชาบางอย่างเนี่ยมันเสื่อมลงไปนะครับแล้วอยู่ๆเนี่ยร่างของปีศาจหมูก็เริ่มคลายออกมาทำให้ชาวบ้านเนี่ยก็แตกตื่นกันยกใหญ่นะครับรวมถึงผู้เป็นเมียรักของเขาด้วยโป้ยก่ายเนี่ยโมโหมากและคิดว่าไอ้พวกคณะเดินทางเนี่ยแหละมันคือต้นตอที่จะมาทำลายความสุขของเขาในชาตินี้จึงเปิดโหมดบูนะครับท้าตีท้าต่อยกับว่าที่ศิษย์พี่ใหญ่ของตัวเองซุนหงอคงเนี่ยไม่รอช้าแน่นอนถึงแม้ว่าจะถูกห้ามโดยท่านอาจารย์เนี่ยแต่การต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นและจบลงโดยไม่ต้องเดาผลนะเพื่อนๆตือโป้ยก่ายแพ้แบบไม่ต้องนับคะแนนเลยนะครับก่อนที่ซุนหงอคงจะจัดการฟินิชไอ้เจ้าปีศาจหมูพระถังซัมจั๋งก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้แล้วบอกว่าเจ้าแม่กวนอิมเคยบอกเอาไว้ว่าจะมีผู้ร่วมเดินทางอีก1 คนก็เลยได้มอบความเมตตารับตือโป้ยก่ายมาเป็นศิษย์เพิ่มอีกคนหนึ่งและได้ตั้งชื่อให้โป้ยก่ายว่าหงอเหนงนั่นเองหลังจากนั้นคณะเดินทางก็ได้เดินทางต่อไปแล้วเจอกลุ่มศัตรูที่ร้ายกาจมากนั่นคือเหล่าพี่น้องแมงมุมนั่นเองถ้าเป็นเรื่องราวของในตัวเกมนะครับหลังจากที่พี่น้องแมงมุมจับพระถังซัมจั๋งได้เนี่ยก็จะมีฉากที่เห็นว่าโป้ยก่ายแอบด้อมมองเข้าไปในถ้ำแมงมุมที่สาวๆกำลังอาบน้ำกันอยู่แล้วก็แปลงร่างเป็นปลาช่อนแอบเข้าไปคอเคลมแมงมุมตนหนึ่งใช่ไหมล่ะครับแต่นางแมงมุมเนี่ยก็จับปลาดุกตัวนี้ขึ้นมาจ้องหน้าแล้วก็จำได้ทันทีว่าไอ้นี่คือตือโป้ยก่ายนั่นเองแม่นางแมงมุมเนี่ยก็คือนางสวรรค์ตนที่เคยสบตารักแรกพบกับแม่ทับทินเผิงบนสวรรค์และแม่นางแมงมุมก็จำแม่ทับทินเผิงได้ขึ้นใจนะครับถึงแม้จะอยู่ในร่างตือโป้ยก่ายก็ตามนี่คือเหตุที่นางยอมลงมาจากสวรรค์เพื่อมาตามหารักแท้ของนางชายคนเดียวที่สบตากับนางในวันนั้นคือแม่ทับเทียนเผิงหรือปัจจุบันคือตือโป้ยก่ายแม้จะต้องเกิดเป็นแมงมุมก็ตามนางก็สามารถจำคนรักของนางได้และทั้งสองเนี่ยก็ได้ร่วมรักกันในสระนั้นนั่นเองหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับซุนหงอคงก็ได้บุกเข้าไปช่วยพระถังซัมจั๋งออกมาและฆ่านางแมงมุมตนอื่นๆเกือบหมดคือถ้าในเกมมันจะมีแมงมุมหลายตัวมันจะไม่ได้มีน้อยแต่ว่าถ้าในซีรีส์มันจะมีแค่พี่น้อง2ตัวซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อซุนหงอคงเนี่ยก็บุกเข้าไปช่วยอาจารย์แล้วก็ฆ่าปีศาจแมงมุมตนอื่นตายหมดนะครับเหลือเพียงนางแมงมุมอดีตนางสวรรค์คนรักของตือโป้ยก่ายเอาไว้ซึ่งตือโป้ยก่ายเนี่ยซึ่งก็ได้ปกป้องและร้องขอให้ไว้ชีวิตนาง
ด้วยเห็นแก่สิทธิ์น้องทำให้นางรอดตายมาได้เพียงตนเดียวและก็ต้องเก็บกินซากศพของพี่น้องแมงมุมอื่นๆเพื่อรักษาชีวิตและบาดแผลต้องอธิบายเพื่อนๆฟังอย่างนี้ก่อนว่าถึงแม้ซุนหงอคงเนี่ยเวลาอยู่กับพวกตือป้วยกายอะไรแบบนี้อาจจะดูโวยวายชอบทะเลาะกันชอบแกล้งชอบอะไรแบบนี้นะแต่ซุนหงอคงเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่รักพวกพ้องมากนะเพื่อนๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิ์น้องของเขาทั้งสองนะตือป้วยกายและซัวเจ๋งคือซุนหงอคงเนี่ยมีหลายครั้งมากที่พยายามจะสอนวิชาน้องๆให้เก่งขึ้นเพื่อจะได้ดูแลตัวเองได้เวลาที่เขาไม่อยู่นะครับแล้วก็มีการเด็ดขนบางเส้นเนี่ยให้ไว้กับศิษย์น้องเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ยามจำเป็นด้วยเช่นกันแล้วก็ยังบอกอีกว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยไม่มีที่จะไปแล้วก็นายทั้งสองเนี่ยก็มาอยู่ที่เขาหัวกัวซานกับพี่น้องลิงของข้าได้นะเพราะว่าพวกเจ้าเนี่ยก็เป็นเหมือนครอบครัวของข้าคือเขาก็รักพวกพ้องของเขาพอสมควรนะคุณจะเห็นจากการที่ใครมายุ่งกับลิงหรือยุ่งกับเพื่อนยุ่งกับอาจารย์เนี่ยโหซุนหงอโคงจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะครับหลังจากที่ตือป้วยก่ายเดินทางมาเชิญพระไตรปิฎกเนี่ยนางแมงมุมเนี่ยก็ได้แต่เฝ้ารอนะครับแล้วก็หารู้ไม่ว่านางได้มีลูกกับตือป้วยก่ายด้วยคุณจะเห็นได้ชัดจากน้องแมงมุมคนเล็กสุดในเกมนะในเกม Black Myth Wukong ตอนที่4เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นแมงมุมที่มีหูเหมือนหมูนะครับนั่นก็คือเป็นลูกของตือป้วยก่ายและก็นางแมงมุมนั่นเองแต่ร่างกายของนางแมงมุมเนี่ยก็เริ่มชราและทรุดโทรมขึ้นทุกวันนะครับพอหลังจากที่หงอคงถูกหลังเสริญจัดการในตอนต้นเกมเนี่ยชิ้นส่วนหนึ่งของซุนหงอคงได้ตกลงมาอยู่ในครอบครองของนางเว้ยนางจึงใช้พลังเนี่ยในการยื้อชีวิตต่อไปและยอมร่วมมือกับปีศาจตะขาบพันตาเพื่อจะรอคนรักของนางนั่นเองแต่ในเกมคุณจะเห็นว่าหลังจากที่พบกันแล้วเนี่ยตือป้วยก่ายจะปฏิเสธนางแล้วก็ลูกท่าเดียวนะครับไม่ยอมรับว่าเนี่ยมันคือลูกของตนเองสุดท้ายนางแมงมุมก็ต้องสู้กับเราแล้วก็บาดเจ็บหลบหนีไปหลังจากที่สู้กับนางเสร็จนางจะถูกปีศาจตะขาบพันตาเนี่ยดูดเข้าไปในร่างนะครับเพื่อใช้พลังชิ้นส่วนของซุนหงอคงเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นนั่นเองแล้วก็สุดท้ายเราจะชนะปีศาจพันตาได้นางแมงมุมก็ถูกปลดปล่อยออกมาแต่นางได้รับบาดเจ็บเกินเยียวยารวมถึงเสียชิ้นส่วนของซุนหงอคงไปด้วยนางจึงขาดใจตายและก่อนที่จะตายเนี่ยนางก็ได้พูดกับตือป้วยก่ายว่าเจ้ายังคงทำเรื่องโง่เขลาเหมือนก่อนเลยนะก่อนจะสิ้นใจไปถ้าย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องราวออริจินอลหรือเรื่องราวในการ์ตูนในภาพยนตร์หรือในซีรีส์ที่เราเคยดูกันมาเนี่ยปีศาจแมงมุมจะมีหลักๆอยู่2พี่น้องนะครับนั่นคือพี่สาวแมงมุมน้องสาวแมงมุม2คนนะครับพี่สาวแมงมุมเนี่ยจะมีความรักกับมือปราบคนหนึ่งเว้ยซึ่งมือปราบคนนี้เป็นมือปราบปีศาจมือปราบมารทีนี้พอเหมือนปราบมากเกินก็เลยดูดไอปีศาจเข้าไปจนสุดท้ายตัวเองก็ได้กลายเป็นปีศาจตะขาบไว้ซึ่งมีฤทธิ์เดชพอสมควรเลยทันทีที่รู้ว่าจะมีคณะเดินทางของพระสามจังเนี่ยผ่านมาทางนี้นะครับก็ได้หลอกใช้ให้ปีศาจแมงมุมที่เป็นคนรักของตนเนี่ยจับพระถังซัมจั๋งมาให้เขาได้กินเนื้อเพื่อจะได้มีพลังเป็นอมตะเหนือปีศาจทั้งปวงส่วนน้องสาวแมงมุมเนี่ยก็ได้ตกหลุมรักกับซุนหงอคงตั้งแต่แรกเห็นจึงไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคณะเดินทางอยู่แล้วซึ่งก็จะมีตัวละครใหม่มาเพิ่มนะครับนั่นคือปีศาจไก่โต้งที่ตามจีบน้องสาวแมงมุมมาแบบว่าตลอดเวลาในการดำเนินเรื่องนะแต่นางก็คือจะไม่สนใจเลยเพราะว่าเฝ้าตามแต่ซุนหงอคงนะครับตอนหลังแผนการกินเนื้อพระถังซัมจั๋งของปีศาจตะขาบเนี่ยไม่สำเร็จเว้ยเพราะว่าปีศาจตะขาบไม่สามารถสู้ซุนหงอคงแบบตรงๆได้จึงเลือกที่จะยอมดูดไอปีศาจของคนรักของตนก็คือปีศาจแมงมุมคนพี่นั่นแหละแล้วก็คือตายก็คือต้องยอมฆ่าเพื่อจะได้ให้ตัวเองเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์เหนือซุนหงอคงเป็น73อิทธิฤทธิ์ในขณะที่ปีศาจตะขาบและซุนหงอคงกำลังต่อสู้กันเนี่ยช่วงที่ซุนหงอคงกำลังจะเสียท่าปีศาจแมงมุมผู้น้องที่หลงรักปีศาจลิงแบบหมดหัวใจก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ทำให้โดนดาเมจไปค่อนข้างมากและก่อนจะตายก็ได้พูดกับซุนหงอคงว่าเจ้าราคาบ้างไหมคงก่อนที่เจ้าจะตายจะบอกราคาสักครั้งได้หรือไม่จริงๆแล้วซุนหงอคงเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้นึกรักใคร่อะไรใครอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยสถานการณ์มันพาไปแล้วก็ความประทับใจในการเสียสละของนางเนี่ยก็เลยทำให้ซุนหงอคงพูดออกไปว่าข้ารักเจ้าและหลังจากนั้นสาวน้อยแมงมุมก็สิ้นใจไปในอ้อมอกของซุนหงอคงเหตุการณ์นี้นะครับทำให้เจ้าไก่โต้งเนี่ยโกรธเป็นอย่างมากนะครับแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเพื่อนๆไอ้เจ้าไก่โต้งเนี่ยมันเป็นปีศาจเทียร์ต่ำมากๆเว้ยคือไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยแล้วก็ไม่สามารถสู้ใครได้คือถ้าจะนับเทียร์จริงๆมันประมาณแบบเหมือนปีศาจเทียร์ดีเลย
แต่ในสุภาษิตจีนเว้ยเขามีบอกเอาไว้ว่าพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆหรือแมลงอะไรพวกเนี้ยจะแพ้ไก่เว้ยเพราะฉะนั้นความเชื่อโบราณเขาจะบอกว่าให้ชาวไร่ชาวนาชาวสวนหรือชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดอะไรมากใช่ไหมก็เป็นชาวบ้านธรรมดาไม่ได้เป็นเจ้าขุนมูลนายอะไรเนี่ยให้เลี้ยงไก่เอาไว้รอบๆบ้านมันจะช่วยกันพวกสัตว์มีพิษอะไรพวกเนี้ยที่จะเข้ามาทำร้ายคนในบ้านได้เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปีศาจไก่โต้งก็เปิดโหมดตัวทองแล้วเข้าไปตะลุมบอลต่อสู้กับปีศาจตะขาบแบบสุดตัวถึงแม้พลังเนี่ยจะต่างกันแบบฟ้ากับเหวนะแต่คือมันมีความแบบเรื่องของการแพ้ทางน้องๆอารมณ์แพ้ธาตุกันอะไรแบบนี้นะทำให้แม้สุดท้ายปีศาจไก่โต้งจะแพ้เว้ยแต่ก็ได้ฝากแผลใหญ่ไว้กับปีศาจตะขาบไม่น้อยเหมือนกันทำให้ความได้เปรียบเนี่ยกลับมาอยู่ที่ซุนหงอคงแล้วก็สามารถเอาชนะปีศาจตะขาบได้ในที่สุดผมต้องขอเล่าย้อนกลับไปที่ตอนจบของคัสซีนตัวเกมที่ค้างเอาไว้ว่าทำไมตือโป้ยไก่ถึงไม่ยอมรับว่านางแมงมุมและลูกเป็นลูกกับเมียนะครับนั่นก็เพราะว่าตือโป้ยไก่เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยได้เคยทำผิดกฎสวรรค์ไปแล้วเพราะความรักและยังคงหวาดกลัวทันสวรรค์ซึ่งเป็นเหตุที่ตือโป้ยไก่เนี่ยไม่กล้าที่จะยอมรับในตัวของนางแมงมุมและลูกเพราะกลัวว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะทำให้พวกสวรรค์ไม่ละเว้นแล้วก็จะนำมาถึงภัยอันตรายสู่คนที่เขารักที่สุดหมดหัวใจนั่นคือลูกและเมียนั่นเองเพราะว่าดูอย่างซุนหงอคงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยแค่อยากจะแบบว่ามาใช้ชีวิตชิลๆกับลูกหลานก็ยังถูกหลังเสือเนี่ยยกทัพมาบุกเลยเห็นไหมโป้ยไก่ถึงเลือกทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คนเป็นลูกผู้ชายและคนเป็นพ่อพึงกระทำนั่นก็คือเขาเลือกที่จะปกป้องนางแมงมุมและลูกจากชะตากรรมที่เลวร้ายกว่าตายและนางแมงมุมก็เข้าใจตือโป้ยไก่เป็นอย่างดีแต่นางไม่สนใจไม่กลัวต่อชะตากรรมที่เลวร้ายนางเลือกที่จะทำตามหัวใจจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตแล้วฉากแฟลชแบ็กในตัวเกมนั้นเราจะได้เห็นว่านี่ไม่ใช่ชาติภพแรกที่ทั้งสองได้เจอกันแต่ทั้งคู่นั้นประสบชะตากรรมแบบนี้มาหลายภพหลายชาติแล้วและนางก็ยังคงยืนยันที่จะทำตามเสียงเรียกของหัวใจต่อไปไม่ว่าจะต้องจบลงโดยโศกนาฏกรรมแบบนี้ทุกชาติไปดังคำที่ตือโป้ยไก่ชอบพูดติดปากเอาไว้ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ใจขื่นขมระทมชั่วนิรันดร์นี่ก็จะเป็นการจบเรื่องราวของแม่ทัพเทียนเผิงตำนานรักตือโป้ยไก่เท่าที่ผมพอจะสรุปรวมมาได้เขามีความทะเลนทะลึ่งตลกก็จริงแต่จริงๆแล้วลึกๆตือโป้ยไก่นะเป็นคนที่มีความหนักแน่นมีความเป็นลูกผู้ชายถึงแม้จะดูเจ้าชู้ประตูดินไปมากแต่ความรักที่เขามีให้กับลูกและเมียของเขานั้นมันแสนยิ่งใหญ่เพื่อนๆและผมอยากให้ทุกคนไปฟังบทเพลงชื่อเพลงว่าListen Not นะครับคือเพลงเพราะมากเป็นเพลงประกอบคัตซีนของฉากจบใน EP 4 นี้นะครับซึ่งเพื่อนๆที่ผ่านเรื่องราวของแอนิเมชันตอนจบอันนี้มาประทับใจทุกคนแล้วก็น่าจะได้ฟังเพลงนี้กันแล้ว Listen Not เนี่ยถ้าจะแปลตรงๆตัวมันก็หมายถึงแบบไม่ฟังหรืออะไรแบบนี้นะเกิดการไม่ฟังพูดแล้วไม่ฟังอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าคุณดูดีๆแล้วก็หลังจากที่ผมเนี่ยฟังจนจบและฟังหลายรอบเนี่ยคือต้องบอกเป็นเพลงคู่เป็นการร้องสลับหญิงชายเว้ยซึ่งแน่นอนvoice ของผู้ชายเนี่ยมันหมายถึงตัวแม่ทัพเทียนเผิงนี่แหละแล้วก็ผู้หญิงก็หมายถึงนางแมงมุมนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็รักกันแล้วก็ร้องเพลงนี้ซึ่งเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเล่าเรื่องตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนผ่านช่วงเวลาต่างๆจนสุดท้ายของชีวิตเนี่ยตลอดเวลาถ้าคุณแกะเนื้อจริงๆซึ่งมีหลายช่องมากที่ทำแปลไทยไว้แล้วนะเพื่อนๆไปหาดูนะตัวของฝั่งแม่ทัพเทียนเผิงหรือผู้ผมเรียกว่าฝั่งชายแล้วกันฝั่งชายจะพูดตลอดว่าความรักแค่นี้มันไม่เพียงพอหรอกเพราะว่าเราไม่อาจจะฝืนกฎสวรรค์ได้คือค่อนข้างจะยอมแพ้ต่อกฎสวรรค์คือแค่รักมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้สุดท้ายเราก็ต้องเจ็บปวดอยู่ดีอะไรแบบนี้แต่ฝั่งหญิงเนี่ยต้องบอกว่าโคตรหนักแน่นอันนี้คือความเข้มแข็งของหญิงแกร่งคนนึงเลยซึ่งคุณคิดดูเด็เกมนี้แม่งถูกว่ายัดไม่ว่าจากพวกโวกว่าถูกไหมว่าไม่เท่าเทียมไม่นู่นไม่นี่สุดท้ายพอไพ่เปิดมาเกมเปิดมาก็เห็นแล้วมีผู้หญิงสวยๆมากมายซึ่งแน่นอนมันก็จะว่าสวยเกินอีกใช่ป่ะทีนี้เรื่องของเพลงคุณคิดดูรายละเอียดของเพลงประกอบยังใส่คาแรคเตอร์ผู้หญิงแกร่งเอาไว้คือผู้หญิงคนนี้ที่ร้องอยู่ในเพลง Listen Not เนี่ยความหมายของเขามันคือกูไม่สนว่าสวรรค์หรือกี่โลก
สวรรค์ชั้นฟ้ากี่ชั้นดินจะมาขัดขวางความรักของเราแต่ฉันยืนยันว่าฉันจะรักคุณทุกชาติไปคือไม่แคร์กฎสวรรค์ยอมฝืนกฎฟ้าดินขอแค่ได้อยู่ได้รักกับคนที่รักถึงแม้สุดท้ายจะต้องเจ็บปวดจะต้องจบลงยังไงก็ตามเขาใส่แบบความเป็นหญิงแกร่งเข้ามาแม้แต่ในเพลงอ่ะพวกมึงยังจะมาว่าไม่มีความหลากหลายเท่าเทียมอีกหรอวะซึ่งแบบโคตรฉลาดคนเขียนเรื่องนี้คนเซตเรื่องเพลงเนี่ยโคตรฉลาดที่ให้ฝั่งผู้หญิงเป็นฝั่งที่หนักแน่นคือถ้าจะปกติอาจจะเป็นผู้หญิงแบบยอมแพ้แล้วผู้ชายแบบเธออย่าไปกลัวสวรรค์เราจะต้องรักกันอะไรแบบนี้แต่เขาสลับเป็นฝั่งหญิงแกร่งกว่าเว้ยแล้วกลายเป็นฝั่งโป๊ยก่ายหรือฝั่งแม่ทัพเทียนเผิงเนี่ยเป็นฝั่งเหมือนยอมแพ้โชคชะตาซะเองอะไรแบบนี้นะอยากให้เพื่อนๆไปฟังกันซึ่ง Listen Not ถ้าในความหมายของผมแปลออกมาแล้วสำหรับผมมันแปลว่าดึงดันน่ะนึกออกปะแปลแบบดึงดันดื้อดึงอะไรอย่างเงี้ยพูดไม่รู้ฟังอะไรแบบเนี้ยนั่นแบบดื้อดึงอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกว่ามันดูแบบผู้หญิงดื้อดึงอ่ะกูจะรักมึงอ่ะทำไมอ่ะอะไรอย่างงี้นะโคตรเซ็กซี่โคตรโรแมนติกเพื่อนๆไปหาฟังกันนะแล้วก็ไปอย่าลืมไปดูด้วยเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้แล้วกันถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวลองดูก่อนไม่แน่ว่าถ้าหาได้อันไหนที่เป็นแปลชัดๆเดี๋ยวจะหาแปะเอาไว้ไปหาดูกันนะครับที่วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ละกันวันนี้พูดยาวหน่อยแล้วก็อาจจะอารมณ์แบบพอดแคสต์นิดนึงนะต้องบอกก่อนเพื่อนๆว่าผมจริงๆความฝันของผมคือทำพอดแคสต์เว้ยแล้วก็นั่นแหละมันก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นเนื้อหาข่าวอะไรแบบนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ก็นั่นแหละผมก็จะยังคงอินคอนเซปต์การพูดเรื่องราวแบบนี้อยู่เรื่อยๆทุกๆคลิปนะเชื่อว่าเพื่อนๆจะเปิดใจให้กับเนื้อหาใหม่ๆอื่นด้วยที่อาจจะไม่ได้มีความโวกอะไรมากก็ตามเพราะว่าก็อยากจะให้ตัดเลี่ยนเหมือนที่ผมบอกแล้วก็เป็นการฟังเพลินๆแล้วกันคือวันศุกร์แล้วมันติดน้องๆนึกออกไหมอยากให้เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้สนับสนุนง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทางด้านล่างนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับซึ่งเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Star Wars Outlaw นะครับก็เปิดเกมเปิดออกมาแล้วก็มีปัญหานู่นนี่นั่นยังไงเดี๋ยวผมจะรวบรวมมาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะกดติดตามไว้ละกันแล้วเดี๋ยวเจอกันในวันจันทร์นะครับสุดท้ายนี้ผมตอง Talk Control ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปขอให้เพื่อนดูแลสุขภาพนะครับขับรถขับราอย่างระมัดระวังแล้วก็ดูหนังเล่นเกมดูซีรีส์อย่างมีความสุขครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้วสำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่าผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่าการที่คุณสมัครสมาชิกนั้นนั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้านและจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอมเราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความโวกที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารักและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่มันกำลังบ่อนทำลายอุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคนบ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม